บาเจียงนะคะทีวีให้ทุกท่านมองไปหมู่ว่านนี่นะคะเนาะอันนี้ที่ว่าทางสายมือเป็นเขาทาวาเจียงที่ว่าโอคางจากนางมาโล่งนะคะเนาะเพื่อนถามให้สมมุติว่าในคณะของเราค่ะใครเป็นคู่รักกันเพื่อนว่าห่างขึ้นไปเขาหนีเด็ดขาดในที่เห็นทางสายมือแบบนี้นะคะก็เช้าแล้วนี่กับกัมพูชาเนี่ยแข่งที่กิโลไปน้ำตกคอนแข่งที่กิโลที่ว่าซึ่งก็เรียกว่าเป็นในแองการ่าของประเทศเราเดี๋ยวหรือว่าในแองการ่าแห่งเอเชียนะคะก็เดี๋ยวอีกสักพักนึงเราคงจะได้เห็นกันนะคะว่ามีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนแต่เท่าที่ทราบมาเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้น้ำจะเยอะมากนะคะแล้วก็แต่ว่าพอน้ำมันเยอะปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความใสของน้ำมากขึ้นค่ะมัดละ100จ้าทองสีหัวมันมี7 ต่อได้ตลอดอ๋อมัดละ100มี7 ต่ออันนี้เนื้อแก้งนะคะเราก็มาถึงกันที่น้ำตกคอนพะเพแล้วค่ะแต่ว่าต้องเดินทางเข้าไปด้วยเท้าเนี่ยนะคะก็อีกสักไม่ไกลมากเพราะว่าตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วค่ะไม่อยากจะบอกว่าจุดที่ขึ้นมายืนถ่ายรูปนี่นะคะถ้ามองลงไปน่ากลัวมากสามารถตกลงไปได้ทุกทีไปดีกว่าค่ะจะบอกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่มาที่นี่แล้วต้องเตรียมตัวนะคะนั่นก็คืออยากจะแนะนำให้ใส่เป็นรองเท้าผ้าใบนะคะแล้วก็เป็นกางเกงสำหรับคุณผู้หญิงนะคะไม่ควรใส่กระโปรงมาอย่างยิ่งค่ะเพราะว่าทางเดินมันเดินยากมากแล้วก็ไม่ควรใส่รองเท้าแตะมาด้วยนะคะเพราะว่าด้วยความที่หินของเขาเนี่ยมีความค่อนข้างที่จะคมเป็นเหลี่ยมแบบนี้จะไม่มีหินก้อนไหนที่แบบมนเลยนะคะสังเกตได้ของที่นี่เวลาเขาแตกเขาก็จะแตกเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้เลยนี่อันนี้หยิบให้ดูฮึบนี่นะคะหยิบได้ไหมเอ่ยนี่เป็นเหลี่ยมสำเร็จรูปธรรมชาติไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรแล้วทุกอันก็คือก็จะเป็นเหลี่ยมเหมือนกันเราหยิบมันขึ้นแล้วอันนี้นะคะใส่กลับขึ้นไปที่เดิมแล้วก็ปิดเอาไว้ดักปลาบรรยากาศสวยๆนะคะประเทศไทยก็มีกับน้ำตกสวยๆแบบนี้กับธรรมชาติงามๆแบบนี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้เห็นเลยไม่ว่าจะไปท่องเที่ยวสถานที่ที่เป็นธรรมชาติที่ไหนก็ตามถึงแม้ว่าในเมืองไทยเราเองก็เหมือนกันนะคะนั่นก็คือการทิ้งขยะแบบไม่มีความรับผิดชอบของนักท่องเที่ยวถึงแม้ว่าคุณจะกรองไว้เป็นกองเดียวกันแต่ดิฉันก็ยังรู้สึกว่ามันทำให้ความสวยงามของธรรมชาติขาดหายไปอย่างมากค่ะ ค
อกใช้เวลากว่า2ชั่วโมงเดินทางจากน้ำตกคอนพะเพงก็ถึงสะพานมิตรภาพลาวญี่ปุ่นที่ทำให้เราข้ามแม่น้ำโขงกลับสู่ปากเซเพื่อเข้าสู่ประเทศไทยที่ด่านช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีหวังว่าเพื่อนๆหลายคนคงหลงเสน่ห์น้ำตกคอนพะเพงหรือใน Niagara of Asia เหมือนกับนันนะคะแต่ว่าวันนี้เหนื่อยแล้วล่ะค่ะต้องขอตัวไปพักก่อนแล้วทริปหน้าจะพาไปซ่าที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนันโนลี่พาทัวร์นะจ๊ะบ๊ายบาย